หากไม่อยากพลาดความสนุกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะพบกับแม่นุ้ยและก็น้องชานนท์นะคะวันนี้แม่นุ้ยจะมารีวิวของเล่นจากเซเว่นนะคะวันก่อนแม่นุ้ยไปที่เซเว่นมาแล้วก็สังเกตว่าชานนท์จะชอบของเล่นที่เป็นตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้ค่ะแล้วน้องชานนท์ก็เลือกมานะคะเล็กๆน่ารักครับค่ะก็จะเป็นนี่นะคะแล้วก็เป็น aquatic animals ก็จะเป็นประเภทสัตว์น้ำนะคะก็จะมีปลาวาฬเต่าแมวน้ำเพนกวินปลาหมึกม้าน้ำฉลามปลาดาวค่ะก็ประมาณนี้นะนี่ไงเห็นไหมอันนี้อะไรดาวอันนี้อะไรนกเพนกวินเห็นไหมเพนกวินมีหลายตัวเลยใช่ไหมอันนี้อะไรเอ่ยปลาอะไรปลาวาฬโอ้นี่อีกตัวหนึ่งปลาวาฬอีกตัวหนึ่งอันนี้อะไรม้าน้ำอุ้ยตังไม่ได้อันนี้ก็ม้าน้ำนี่อะไรปลาหมึกอันนี้ก็ม้าน้ำนะคะเนี่ยนี่อะไรปลาดาวโอ้นี่เต่ามินี่อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นเต่าสีชมพูอันนี้ปลาอะไรปลาฉลามไม่เอากัดแก้มเด็กหน่อยนี่นี่อะไรปลาฉลามกินแก้มเด็กหน่อยปลาฉลามสีชมพูสีเหลืองลองนับดูซิมีกี่ตัวลูก6อะไร7 8 10 11 12 13 14แต่ว่าแม่นุ้ยว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้เพราะว่าชานนท์เอาไปเล่นแล้วก็หายไปใช่ไหมลูกแล้วสีล่ะสีอันนี้สีอะไรลูกสีเขียวครับเขียวนี่ไงสีเขียวมีสีเขียวนี่สีอะไรครับสีเหลืองชานนท์จะจำสีม่วงเพราะว่าแม่นุ้ยสอนสีม่วงเป็นสีแรกก็เลยตอบว่าสีม่วงทุกสีเลยไม่ใช่นะลูกอันนี้มันสีเหลืองนะคะนี่สีเหลืองก็อยู่กับสีเหลืองแล้วกันนะอันนี้สีอะไรลูกไม่ใช่สีชมพูลูกสีชมพูนี่สีเขียวเอามาวางตรงนี้สีเขียววางตรงนี้สีเขียวนี่สีชมพูนี่สีอะไรสีฟ้าเต่าสีฟ้าอีกสีหนึ่งสีส้มอันนี้สีส้ม orange ส้มสีเหลืองนี่สีชมพูครบแล้วครบสีแล้วโอเคสำหรับน้องๆที่ชอบเล่นของเล่นแบบเล็กๆแบบน้องชานนท์นะคะก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่นุ้ยแล้วก็น้องชานนท์นะคะก็ขอสวัสดีอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย